วิดีโอนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับบิลด์มองฮอลโลพาที่ไม่ว่าจะเคลียร์มอนหรือฆ่าบอสก็ไม่มีปัญหาแถมได้เล่นเป็น Ascendancy ใหม่ของมองในแพท 0.5 อีกด้วยไม่ใช่แค่นั้นแต่ผมจะมาสอนเทคนิคในการวิ่งแคมเปญให้เร็วขึ้นในทุกแอคอีกด้วยรวมถึงลอจิกในการอัพ Ascendancy ถ้าอยากเปลี่ยนจากคนที่ติดแคมเปญ2 ชั่วโมงเป็นสายสปีดรันและเหตุผลว่าทำไม Build League Starter นี้ถึงเหมาะกับคุณคือใน Community Speed Run เนี่ยเขาก็รู้กันดีนะครับว่ามองเนี่ยเป็นคลาสที่มี performance ช่วงต้นเกมเนี่ยห่วยที่สุดโดยปกติคุณอาจจะใช้เวลา 10-12 ชั่วโมงในการเล่นไปถึง end game ถ้าคุณ League Start ด้วยมองแต่ว่าบิลนี้เนี่ยทำมาเพื่อวิ่งแคมเปญด้วยมองโดยเฉพาะผมจึงใช้สกิลของ Druid ที่เพิ่มเข้ามาในแพท 0.4 เข้ามาช่วยเพิ่ม speed และปิดช่องโหว่ให้กับมองหัวใจของบิลนี้คือ Hollow Palm Technique ครับเรามักจะเสียเวลาไปกับการอัปเกรดอาวุธแต่การเล่นมือเปล่าทำให้เราตัดตัวแปรนั้นทิ้งไปและผมก็พิสูจน์มาแล้วว่าสเกลดาเมจของ Hollow Palm ที่สเกลตามสกิลเลเวลมีดาเมจที่เทียบเท่าหรืออาจจะดีกว่า Quarter Staff ด้วยซ้ำทำให้ผมตัดสินใจที่จะอัพ Passive Hollow Palm ตั้งแต่เลเวล 13 และการมาถึงของ Martial Artist ช่วยเสริมความสามารถให้กับ Hollow Palm ได้อย่างดีเยี่ยมรวมถึงบางโหนดเนี่ยที่มีศักยภาพในการเล่น End Game อีกด้วยเป้าหมายในวิดีโอนี้ไม่ได้มาโชว์บิลเพียงเดียวแต่คือการส่งมอบกระบวนการและวิธีการทั้งเทคนิคในการวิ่งแคมเปญการสคิปไดอะล็อกหรือว่าตำแหน่งการันตีดอกไอเทมทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ว่าใครก็จะสามารถไปถึง end game ได้ภายใน6 ชั่วโมงแบบคงที่แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยต้องมาอัปเดตข่าวกันก่อนวิดีโอนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เจาะลึกเรื่อง layout นะครับเพราะมีข่าวมาจากช่อง Local ว่ามีการสปอยเล็กๆมาจาก level design ของทาง GGG ว่าจะมีการปรับแมปและเปลี่ยน layout หลายแมปมากทำให้ผมจะพยายามไม่เจาะลึกเรื่อง layout ในวิดีโอนี้เรื่องต่อมาก็คือเรื่อง patch note ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็น patch note จากทาง GGG นะครับทำให้จริงๆแล้วเนี่ยอะไรมันก็สามารถเปลี่ยนไปได้ไม่ว่าจะเป็นสกิล Hollow Palm เองหรือสกิลที่เราใช้ทำให้วิดีโอนี้เนี่ยเป็นเพียงแนวทางที่จะให้คุณไปปรับใช้ต่อเท่านั้นงั้นเรามาเริ่มกับแอค 1 กันเลยแอคแรกเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดครับเพราะว่าจะเป็นการวางรากฐานให้กับบิลด์แนวทางการเล่นและต้องการความแม่นยำเรื่องไทมิ่งและลำดับของสกิลเจมมากๆถ้าผมอยากให้คุณดูแอคไหนมากที่สุดก็คงเป็นแอค 1เนี่ยแหละครับหลังจากเราตื่นจากริมตลิ่งก็ไปหยิบ Quarter Staff แล้วก็ Falling Thunder หลังจากนั้นก็มาฆ่ามิลเลอร์ครับเก็บของทุกอย่างแล้วก็เข้าเมืองหลังจากเข้าเมืองแล้วคุยกับเลลลี่เพื่อรับสกิลเจมเลเวล 1ครับสกิลเจมนั้นเนี่ยเราจะมาตัดเป็น Entangle และไปต่อที่ Clearfield ที่ Clearfield เนี่ยก่อนที่เราจะข้ามสะพานจะมีแคมป์ทหารที่ข้างในนั้นมีกล่องอยู่กล่องนี้จะคอนเฟิร์มดอกสกิลเจมเลเวล 1ครับสกิลเจมนั้นเนี่ยเราจะมาตัดเป็น Killing Palm นี่เป็นสกิล Generate Power Charge ของเราก่อนที่จะถึงบอสเนี่ยก็ให้เก็บ Power Charge จากมอนสเตอร์รอบๆก่อนหลังจากนั้นก็เข้าไปสู้บอสครับด้วย Power Charge ที่ครบเต็ม3 อันหลังจากฆ่าบอสเสร็จแล้วก็เก็บไอเทมบวก Permanent Cold Resist แล้วก็ไปต่อที่ Greywood ครับที่ Greywood เราต้องการหาทั้งหมด3อย่างที่นี่เราจะมาหา Witch Hut ครับซึ่งข้างในนี้จะมีหม้อยาอยู่เมื่อกดแล้วเนี่ยจะดรอปขวดยาเทียต่อไปให้กับเราหลังจากนั้นเราออกมาสู้ตัว Witch ตัวนี้จะคอนเฟิร์มดรอป Support Skill Gem Level 1จากนั้นไปต่อที่ Red Well ครับถ้าสมมุติว่าคุณเลเวล 4 แล้วเนี่ยให้เปลี่ยนขวดยาได้เลยนะระหว่างนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณโชคดีเนี่ยคุณอาจจะได้สกิลเจมเลเวล 2 นะครับให้ตัดออกมาเป็น Frost Bomb ข้อดีของ Frost Bomb เนี่ยคือมันจะทำการลด Elemental Resist ของมอนสเตอร์ครับพูดง่ายๆก็คือมันจะโดนดาเมจท่าได้แรงขึ้นหลังจากนั้นก็มากดเสาทำเควสครับเราใช้ Entangle เนี่ยเป็นสกิลหลักในการเคลียร์แพ็คใหญ่ๆหลังจากนั้นใช้ Killing Palm ในการเก็บ Power Charge แล้วก็ใช้ Falling Thunder ในการเคลียร์แพ็คเป็นวงกว้างระหว่างนี้ถ้าสมมติว่าคุณเจอ Refine Arm หรือว่ากองอาวุธเนี่ยให้เดินกดไปด้วยนะครับเพราะมีโอกาสที่จะดรอปลอง Quarter Staff ที่เป็น Quarter Staff เทียร์ต่อไปนั่นเองดาเมจเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20-25% เลยรวมถึงอาวุธของ Druid ด้วยนะครับเพราะเราต้องการใช้สกิลของ Druid อยู่ด้วยบางส่วนหลังจากนั้นก็มากดเสาอันที่2ครับเมื่อฆ่ามอนเสร็จก็ตามหาเสาอันที่3ระหว่างนั้นเนี่ยผมลืมบอกไปครับว่าสกิลเจมที่ดรอปได้มาจาก Witch Hut เรามาตัดเป็น Rage ครับแล้วใส่ใน Quarter Staff Strikeหลังจากเรากดเสาที่3เนี่ยเราก็จะได้สู้กับ Rust King ซึ่ง Rotation Skill ของเราเนี่ยก็จะเริ่มด้วย Frost Bomb ในการลด Elemental Resist ให้กับ Rust King จากนั้นใช้ Entangle กับมอนรอบๆและเก็บ Power Charge หลังจากนั้นใช้ Falling Thunder เพื่อทำดาเมจใส่ Rust King ตัว Rust King เนี่ยจะคอนเฟิร์มดอกสกิลเจมเลเวล 3สกิลเจมเม็ดนี้เนี่ยให้เก็บไว้ได้ดีครับหลังจากเก็บสกิลเจมวาร์ปกับเมืองไปหาเลลลี่ครับเพื่อไปเอาของเควสแล้วมาปลดปล่อยฮูดเดดวันจากต้นไม้หลังจากนั้นวาร์ปไปที่กิมแทงเกิลครับพอถึงกิมแทงเกิลก็ให้วาร์ปกับเมือง1 ทีแล้วก็ไปคุยกับอูน่าครับเข้าพอร์ทัลกลับไปที่ Grim Tangle คุยให้อูน่าเปิดทางให้กับเราครับตรงนี้เราสามารถสกิปได้โดยการที่เราเดินกลับมาที่เช็คพอยต์แล้วก็เดินทะลุผ่านรากไม้ไปได้เลยครับที่นี่เนี่ยคุณอาจจะเจอกับ Rotten Druid เนี่ยจะคอนเฟิร์มดรอปตัว Support Skill Gem Level 1นะครับแต่จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องตีก็ได้นะและตรงนี้สำคัญมากครับเพราะว่าเราต้องการสกิลเจมเลเวล 3เนี่ยทั้งหมด3 อันแต่มันมีคอนเฟิร์มดรอปเพียงแค่2 อันครับเทคนิคของเราเนี่ยก็คือเล่น Mechanic League ในแผนที่นี้
แมคานิกลีกของทุกลีกเนี่ยมันจะคอนเฟิร์มดรอปนะครับว่าจะดรอปการันตีเป็นอะไรซึ่งในแมปนี้เนี่ยจะดรอปการันตีเป็นสกิลเจมเลเวล3ที่เราต้องการนั่นเองจากนั้นให้ไปต่อที่ Cemetery ครับที่ Cemetery เนี่ยเราจะหาดันเจียนทั้งหมด2ที่ก็คือดันเจียนของ Draven แล้วก็ Arsenia หลังจากนั้นจะมีอีกที่หนึ่งครับที่คอนเฟิร์มดรอปแหวนให้กับเราแหวนตรงนี้เนี่ยมีโอกาสดรอปได้2อย่างก็คือ Lazuli Ring หรือว่า Iron Ring ซึ่งด้วยความที่เป็นมังเนี่ยถ้าดรอป Iron Ring เนี่ยก็จะเพิ่มดาเมจให้กับเรา 1-3 หน่วยหลังจากได้แหวนแล้วก็วาร์ปไปดันเจียนของ Arsenia ก่อนถ้าคุณเลเวล 7 ที่นี่เนี่ยพอยต์นี้เป็นพอยต์ที่สำคัญมากครับเพราะว่าพอยต์นี้จะเป็นพอยต์แรกที่เราอัพ attribute เป็น strength สาเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราต้องการใส่ Wing Blast ที่เป็นสกิลของ Druid ถ้าจังหวะนี้คุณยังไม่มี Support Skill Gem เนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีแล้วให้เลือกเป็น Impact Shock แล้วก็ใส่ให้กับ Wing Blast ครับก่อนที่จะไปสู้กับ Arsenia เนี่ยให้เราเดินหากล่องทองที่มีผีสิงอยู่ตรงนี้เนี่ยตัว Eternal Knight ที่เป็น Rare เนี่ยจะคอนเฟิร์มดรอป Uncut Support Skill Gem ให้กับเราถ้ายังไม่มี Impact Shock เนี่ยก็ให้เลือก Impact Shock ครับแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับว่าสกิลเจมเลเวล 3 ที่เราได้มาจาก Rust King เนี่ยให้เราตัดออกมาเป็น Wind Blast จากนั้นเราเอา Rage ที่อยู่ใน Quarter Staff Strike เนี่ยมาใส่ที่ Wind Blast ครับจากนี้ก็ไปฆ่า Arsenia ครับตอนนี้สกิล Rotation ของเราก็คือจะใช้ Wind Blast ในการปัดลมเพื่อให้บอสเนี่ยติดสตันพอบอสที่จะใกล้ติดสตันแล้วเนี่ยมันจะมีแสงเหลืองๆอยู่ตรงหัวบอสครับให้เราใช้ Wing Blast Wing Blast เนี่ยจะทำการ generate power charge ให้กับเรา3อันระหว่างนี้ก็อย่าลืมใช้ Frost Bomb เพื่อลด elemental resistance ของบอสด้วยแล้วก็ปิดท้ายด้วย Falling Thunder ครับทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายหลังจากฆ่า Arsenia เสร็จแล้วก็ไปฆ่า Draven ต่อใช้สกิล rotation เดิมครับวาร์ปกลับขึ้นไปที่ Cemetery แล้วก็ใช้ Checkpoint วาร์ปไปเปิดประตูครับตรงนี้เนี่ยให้กด Respawn at Checkpoint เพื่อที่จะข้ามซีนที่ NPC เดินเข้าไปแล้วกลายเป็นบอสเพราะฉะนั้นหลังจากที่เรากด Respawn at Checkpoint แล้วเนี่ยก็สามารถเดินเข้าไปสู้บอสได้เลยครับหลังจากที่เราฆ่าลัชลาแล้วเนี่ยลัชลาเนี่ยจะดรอปสกิลเจมเลเวล 3พร้อมกับแหวนที่จะช่วยปลุกฮูเดดวันครับตรงนี้บางบิลจะข้ามการเก็บแหวนของลัชลานะครับเพราะว่าเขาจะสคิปแอนิเมชันที่ปลุกฮูเดดวันขึ้นมาเพราะยังไงท้ายแอค1เนี่ยฮูเดดวันก็จะตื่นอยู่ดีแต่สำหรับเราเนี่ยแหวนยังไงก็ต้องเก็บครับเพราะว่าเราต้องใช้ฮูเดดวันในการ respect ตัว passive skill tree ด้วยหลังจากซื้อขายของกับเรนลี่แล้วก็วาร์ปไปต่อที่ hunting ground ครับสกิลเจมเลเวล 3ที่เราได้จากลัชลานเนี่ยให้มาสลักเป็น pounce มันจะเป็นสกิลเพิ่ม mobility ให้กับเราได้อย่างมากเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยแมปนี้มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นหาทางไปต่อหรือว่ามาสู้มอนเอาซัพพอร์ตสกิลเจมอีกอันนึงแล้วก็ไปสู้กับโครเบลครับซัพพอร์ตสกิลเจมที่เราได้มาเนี่ยเราเอามาเสริมดาเมจให้กับ Falling Thunder ส่วนตัวผมจะเลือกเป็น Lightning Attunement หลังจากที่เราฆ่าโครเบลเนี่ยก็เก็บหนังสือเพิ่มสกิล Passive ครับแล้วก็ Respawn at Checkpoint แล้วก็ไปต่อที่ Phraythornตรงนี้เนี่ยเราควรอัพ attribute เป็น strength อีกอันหนึ่งครับสาเหตุว่าทำไมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแต่ก่อนอื่นเนี่ยมาทำ ritual ให้ครบ3อันก่อนถ้าสมมติว่าคุณโชคร้ายเดินมาเจอลานบอสก่อนเนี่ยคุณสามารถดูได้ว่ามีสายสีดำๆหรือว่าควันสีดำๆเนี่ยลอยไปในทางทิศทางไหนอย่างของผมเนี่ยควันสีดำๆเนี่ยมันลอยขึ้นมาข้างบนแสดงว่า ritual อันสุดท้ายของผมเนี่ยอยู่ด้านบนหลังจากจบ ritual อันสุดท้ายเนี่ยก็มาทำ ritual ที่ลานบอสแล้วก็ฆ่า King of the Mist ครับหลังจาก King of the Mist ตายเนี่ยก็เก็บกะโหลกครับที่เพิ่ม Spirit ให้กับเราแล้ว Strength ที่เราอัพมาเนี่ยเราเอามาใส่เป็น Herald of Ash ครับเพื่อเพิ่ม LE ในการเคลียร์ให้กับเราจากนั้นไปต่อที่ Orcam Farmland ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเดินตรงมาเรื่อยๆแล้วเจอเกวียนบังทางคุณอยู่คุณสามารถใช้ Pounce กระโดดข้ามไปได้เลยนะครับแถวกลางแมปเนี่ยก็จะมีเครื่องดนตรีของอูน่าให้เก็บไปทำเควสทีนี้เนี่ยวิธีการเคลียร์ของเราก็คือจะใช้ Wind Blast ในการทำให้มอนใกล้ติดตันแล้วก็ Wing Blast ทีนี้เนี่ย Herald of Ash ก็จะติดด้วยนะครับทำให้เคลียร์ได้กว้างกว่าเดิมจากนั้นในแมปนี้เนี่ยก็จะมี Crop Circle ที่จะมีหมาวิ่งมาลุมเราและหมาที่เป็น Rare เนี่ยก็จะดรอปสกิลเจมเลเวล 4ให้กับเราครับซึ่งอันนี้จำเป็นมากๆต่อบิลของเราเพราะเราต้องการให้ Falling Thunder ของเราเนี่ยมีเลเวลสกิลที่สูงเข้าไว้ต่อมาที่ Orcam Village ครับมีแค่2อย่างเท่านั้นก็คือลานบอสแล้วก็เครื่องมือของเลนลี่แน่นอนครับถ้าสมมติว่าคุณเริ่มเล่นเป็นตัวแรกเนี่ยทุกลีกเนี่ยยังไงคุณก็ต้องมาเอาเครื่องมือของเลนลี่ใหม่ทุกครั้งอยู่แล้วหลังจากนั้นในกล่องทองเนี่ยก็จะมีหน้ารูนเปล่าให้เราเก็บและเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งเลนลี่ที่หลังแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปฆ่าบอสก่อนครับ Executioner ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่า Quarter Staff ของเราเนี่ยไม่ได้อัปเกรดมาเป็นเวลานานแล้วแต่ถ้าคุณโชคดีได้ Quarter Staff ดีหรือว่ามีแหวนหรือว่ามีถุงมือที่เพิ่มดาเมจเนี่ยตรงนี้ก็จะเร็วขึ้นไปอีกครับ Executioner เนี่ยจะคอนเฟิร์มดรอปเป็น Support Skill Gem Level 1ครับขึ้นมาคุยกับ NPC แล้วก็ไปต่อที่ Manor Rampart ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยให้วาร์ปกลับเมืองก่อนครับนี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราวาร์ปกลับเมืองเพื่อไปซื้อของตรงนี้เราเดินมาคุยกับฟินครับฟินจะให้ของเควสที่เราฆ่า King of the Mist เราจะเลือก Sapphire Charm เพราะมันจะช่วยเพิ่ม Cold Resist ให้กับเราในการสู้กับเขาเจนอ
แล้วก็มาคุยกับ NPC เพื่อเอาเจมเลเวล 5 แล้วก็คุยกับอูน่าแลกกับบวก 2 Passive Skill และ Smithing Tool ให้ Rally ครับพร้อมกับ Blank Rune ตรงนี้เนี่ยเราก็ซื้อของกับ Rally นะครับไม่ว่าจะเป็นบูทที่เพิ่ม Movement Speed ถุงมือที่เพิ่ม Damage หรือว่าชุดเกราะต่างๆที่ช่วยเพิ่มเลือดหรือว่า Resistance สุดท้ายเนี่ยเรามาคุยกับ Hooded One ครับเพื่อ Respect Skill ออกบางส่วนแล้วเราก็เติม Attribute เพื่อเดินทางเป็นเส้นตรงไปเพื่อหา Hollow Palm เทคนิคกลับมาที่ Manor Rampart เนี่ยถ้าสมมุติว่าตรงนี้คุณยังไม่ถึงเลเวล 12 เนี่ยตรงนี้เป็นโซนที่ดีมากๆในการเก็บเลเวลคุณสามารถเก็บเลเวลได้ถึงเลเวล 12 แล้วก็ 13 เลยเพราะว่าแมปนี้เนี่ยเป็นแมปที่กว้างมากคุณสามารถใช้ Wing Blast ในการเคลียร์มอนสเตอร์วงใหญ่ๆและคุณสามารถใช้ Falling Thunder ในการเคลียร์มอนสเตอร์ที่ยืนเรียงกันได้ถ้าคุณเดินเลาะขอบมาเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเจอจุดแรกที่เราหนีไปได้ครับตรงนี้เนี่ยจะมีคนที่ถูกห้อยคออยู่ถ้าคุณกดที่ศพเนี่ยก็จะดรอป Support Skill Gem Level 1 อีก1 อันส่วนตัวผมจะเลือกเป็น Perpetual Charge ให้กับ Falling Thunder เพื่อเพิ่มโอกาสให้ Falling Thunder เนี่ยสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องหา Power Charge ใหม่หลังจากนั้นไปต่อที่ Occam Manor ครับคุณควรเลเวล 13 ที่นี่ก่อนที่จะไปสู้กับ Count Geonor เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยได้ Hollow Palm เทคนิคก่อนที่จะไปสู้กับบอสตัวสุดท้ายของแอคในชั้นแรกเนี่ยจะมีบอสอีกตัวหนึ่งครับเมื่อฆ่าแล้วเนี่ยจะดรอปของรางวัลเป็น Permanent Stat ที่บวก Maximum Life ให้คุณ 20 หลังจากนั้นลงบันไดไปต่ออีก2ชั้นพอคุณถึงลานบอสของ Count Geonor แล้วเนี่ยผมอยากให้คุณเช็คอะไรหลายๆอย่างครับอย่างแรกเลยคือต้องเช็คว่าคุณเลเวล 13 แล้วก็มี Hollow Palm แล้วอย่างที่2ก็คือ Falling Thunder เลเวล 4 พร้อมกับ Support Skill Gem 2 อันซึ่งก็คือ Perpetual Charge แล้วก็ Lightning Attunement อย่างสุดท้ายก็คือเช็คว่ามีอะไรที่คุณสามารถเสริม Damage หรือว่าเสริมความป้องกันของคุณได้หรือเปล่าถ้าสมมุติคุณมี Currency อย่างเช่น Augment หรือ Transmute และคุณยังสามารถอัปเกรดของได้อยู่ตรงนี้เป็นจุดที่ดีครับที่จะอัปเกรดดาเมจที่คุณทำตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับ Quarter Staff ดีๆแต่อย่าลืมนะครับว่าตรงนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องหา Quarter Staff ดีๆหรือว่า Craft Quarter Staff ดีๆเลยเพียงแค่ต้องการเลเวลของ Skill Gem เท่านั้นทำให้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่คงที่มากๆในแอคแรกที่คุณจะสามารถทำเวลาได้ต่ำกว่า1 ชั่วโมงหลังจากวาร์ปกลับเมืองก็มาคุยกับผู้เด็ดวันเพื่อไปต่อที่วัดซิรีครับ53 นาที 31 วิคือเวลาที่ผมทำได้เมื่อมาถึงตรงนี้ครับถ้าคุณเลาะขอบมาเรื่อยๆคุณจะเจอแคมป์ทหารที่คอนเฟิร์มดรอป Support Skill Gem Level 2 ให้เรามาตัดเป็น Blink ให้กับตัว Wind Blast ข้อดีของ Blink เนี่ยคือจะไม่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด Heavy Stun นะครับแต่จะทำให้หลอดสตันเนี่ยขึ้นไวมากซึ่งมันคือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วสำหรับ Wind Blastตรงนี้เนี่ยคุณน่าจะเลเวลมากพอที่จะใส่สกิลเจมเลเวล 5 ได้แล้วสิ่งที่เราจะตัดเนี่ยคือ Devour ครับนี่เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างสำคัญมากๆใน Act 2 เมื่อเรากด Devour เนี่ยเราจะกระโดดไปกินศพซึ่ง1ศพของมอนสเตอร์เนี่ยเราจะได้ Power Charge 1 อันหลังจากนั้นเดินตามขอบไปจนกว่าจะเจอทางแคบๆแล้วก็ไปสู้กับ Wrathbreaker ครับถ้าบอสตายแล้วก็เปิด Portal Warp กลับครับแล้วก็คุยกับคุณย่าเพื่อเอาเจม 5 แล้วก็ขึ้นคาราวานได้เลยหลังจากขึ้นคาราวานก็มาคุยกับอาซาร่าแล้วก็ไปต่อที่ประตูก่อนครับสาเหตุที่เราต้องมาประตูก่อนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคือยังไงเราก็ต้องมาประตูอยู่แล้วไม่ว่าจะมาก่อนหรือมาหลังผมเลยเลือกที่จะมาก่อนพอเดินเข้าไปใกล้ๆประตูแล้วเนี่ยอาซาร่าก็จะบอกว่าประตูมันเปิดไม่ได้ให้ไปทางอื่นก่อนแล้วก็กลับขึ้นคาราวานครับเราก็ต้องไปหุบเขามาดูนก่อนเทคนิคการลดเวลาของแอคนี้เนี่ยคือทุกๆครั้งที่เราไปพื้นที่ใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องไปหาอาซาร่าเพื่อใช้โต๊ะของอาซาร่าในการเดินทางแล้วระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีดาวน์ไทม์เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่ารถเนี่ยมันกำลังเดินทางไปอยู่เราจะใช้เวลานั้นในการคุยกับ NPC เพื่อซื้อของแล้วก็ขายของหรือว่าอัพสกิลเจมก็ได้เมื่อเสร็จแล้วก็ไปต่อครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะแสดงให้ดูความสามารถของ Devour คือสมมุติว่าเวลาเราฆ่ามอนสเตอร์แพ็คใหญ่ๆได้แล้วเนี่ยแล้วก็กด Devour ครับกดกระโดดไปถ้าสมมุติว่าตรงนั้นมีกองมอนสเตอร์อยู่ 3-4 ศพเนี่ยคุณกระโดดกินเข้าไปเนี่ยยังไงคุณก็ได้ Power Charge เต็มๆอยู่แล้วพอคุณได้ Power Charge เต็มๆคุณใช้ Falling Thunder ในการเคลียร์ม็อบพอคุณเคลียร์มอนสเตอร์แพ็คต่อไปคุณก็โดดไปกินศพของมอนสเตอร์แพ็คนั้นครับแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆโดดไปกินศพ Falling Thunder โดดไปกินศพ Falling Thunder อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับอีกอย่างนึงที่ผมลืมบอกคือมันมีสูตรคำนวณอยู่นะครับว่าถ้าเลเวลคุณกับเลเวลแผนที่มันห่างกันเกินไปเนี่ยคุณจะได้เลเวลน้อยลงแต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากคิดมากเนี่ยก็ดูไว้ครับว่าอย่างเช่นตอนนี้เลเวลแมป17เลเวลของผมเนี่ยไม่ควรเกิน17บวกลบ3ถ้าคุณเลเวลขาดหรือเลเวลไม่พอเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ดีมากในการฟาร์มเลเวลให้อยู่ในช่วงตรงนี้เนี่ยมีทริคนิดนึงครับก็คือถ้าสมมุติว่าเรากดไปต่อที่แมปมอลดุลไมล์เนี่ยเราจะค่อยๆลงลิฟต์ไปถูกไหมถ้าสมมติว่าตรงกลางข้างบนเนี่ยมันเขียนว่า entering ให้เรากด ESC เปิดค้างไว้ครับคือยังไงเนี่ยเราก็จะไปแมปต่อไปอยู่ดีพอเราไปแมปต่อไปปุ๊บเราก็จะค่อยๆลงลิฟต์มาระหว่างที่เราลงลิฟต์นั่นแหละครับให้กด respawn at checkpoint คุณก็จะมาโผล่ที่ข้างล่างลิฟต์เลยโดยที่เราจะสคิปแอนิเมชันของลิฟต์แล้วก็ตัวเราที่เดินออกมาส่วนแผนที่นี้ไม่มีอะไรมากครับแค่เดินตรงมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอซากปรักหักพังที่มีแสงส่องหลังจากนั้นก็ฆ่าบอสเอนจิเนียร์ครับ
ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยบอสเอนจิเนียร์น่าจะดรอปสกิลเจมเลเวล6แบบการันตี 100%เสร็จแล้วเราก็วาร์ปกลับเมืองครับแล้วเราก็จะไปต่อที่ Traitor Passage สำหรับใครที่กลัวแมงมุมแมปนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเราจะผ่านแมปนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดคุณไม่จำเป็นที่จะต้องสู้บาบาร่าที่นี่นะครับคุณสามารถสคิปบอสแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ขึ้นไปที่ประตูได้เลยส่วนวิธีการได้เหรียญเปลี่ยนคลาสเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีในแอคนี้แหละหลังจากที่ขึ้นมาแล้วก็พาอาซาร่าไปเปิดประตูทั้งหมด3ประตูครับถ้าสมมติว่าเราเดินผ่านมาแล้วอาซาร่ายังติดมอนสเตอร์อยู่ไม่มาเปิดประตูให้กับเราให้มาเช็คพอยต์ตรงนี้ครับพอมาถึงเช็คพอยต์แล้วเนี่ยให้กด reset at checkpoint หลังจากนั้นเนี่ย NPC อาซาร่าเนี่ยก็จะมาเกิดใกล้ๆเราพอเราผ่านมาทุกประตูแล้วเนี่ยก็มาสู้กับจามาลาครับหลังจากนั้นจามาลาจะเลือกที่จะหนีไปเราก็ต้องลงบันไดไปต่อครับตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเร็วเกินอาซาร่าเนี่ยจนเควสมันยังไม่ขึ้นเนี่ยคุณต้องกลับมาใหม่นะครับกลับมาทริกเกอร์เควสที่อาซาร่าก่อนแล้วค่อยกลับเมืองไปแล้วคุยกับคุณย่าครับคุณย่าจะให้สกิลเจมเลเวล7ให้กับเราสกิลเจมเม็ดนี้เนี่ยเก็บไว้ให้ดีๆเลยครับจนกว่าจะเลเวล22จากนั้นจะมีแมปให้เราเลือกไปต่อเนี่ย3แมปครับแมปแรกที่เราจะเลือกไปก่อนเนี่ยก็คือเคสแมปเคสหลักๆมี3อย่างครับที่เราต้องดูอย่างแรกเนี่ยก็คือเราต้องฆ่าเซอร์เพนต์เพื่อที่จะให้เซอร์เพนต์เนี่ยดรอปตัวเรลิกเราจะเอาเรลิกนี้เนี่ยไปใช้ที่หลังอย่างที่2เนี่ยที่ขอบแมปเนี่ยมันจะมีถ้ำซึ่งถ้ำนี้เนี่ยในกล่องทองเนี่ยจะการันตีดรอปสร้อยเป็นสร้อยอะไรก็ได้นะครับจะการันตีดรอปสร้อย1อันถ้าสมมติว่าตอนนั้นนะคุณมีสร้อยที่ไม่ดีหรือว่าคุณอยากสุ่มสร้อยได้ดีขึ้นก็ให้เดินมาหาที่ถ้ำนี้ครับอย่างสุดท้ายก็คือมาสู้บอสของแมปนี้ครับก็คือคาบาร่าหลังจากคาบาร่าตายเนี่ยก็จะดรอปหนังสือที่บวก Passive Skill ให้กับเรา2หน่วยหลังจากนั้นก็ไปต่อที่แมปต่อไปได้เลยครับ The Lost City แมป The Lost City เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับไม่จะเป็นต้องหาอะไรทั้งสิ้นคุณสามารถวิ่งผ่านไปแมปต่อไปได้เลยแมป Berry Shine เนี่ยมีสิ่งที่เราต้องตามหาอยู่2อย่างครับอย่างแรกคือห้องแหวนที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้แหวนอะไรแน่นอนครับว่าเราต้องเลือกแหวนโทพาสอยู่แล้วเพราะว่าในแอคนี้เนี่ยดาเมจของบอสท้ายแอคเนี่ยเป็นดาเมจไฟฟ้าครับต่อมาก็มาฆ่าบอสของแมปนี้ครับหลังจากฆ่าบอสเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างที่เรารอของบอสดรอปเนี่ยเราก็เดินเข้าไปทำเควสข้างในก่อนเพราะว่ารอบอสดรอปของเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันเควสข้างในก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจะพอดีกันหลังจากนั้นเก็บไอเทมเควสแล้วก็ไปต่อครับแมปต่อไปเราก็ไปแบดแลนด์ครับแล้วก็มาต่อที่โบนพิทได้เลยระหว่าง2แมปนี้เนี่ยเราควรฆ่าไฮยีน่าให้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้ไฮยีน่าเนี่ยดรอปตัวเรลิกที่เป็นของเควสในแมปต่อไปนั่นเองจากนั้นก็ให้มาฆ่าแมปบอสของแมปนี้ครับไม่มีอะไรมากเลยหลังจากบอสตายก็เก็บงาช้างครับแล้วก็ไปส่งคุณย่าแล้วก็ไปต่อในแมปสุดท้าย Valley of Titan ครับในแมปนี้เนี่ยก็เป็นแมปที่ดีอีกแมปหนึ่งในการที่จะฟาร์มเพื่อตามเลเวลครับเพราะแมปนี้เป็นแมปที่กว้างมากหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับเอาลิลิกไปวางแล้วก็ทำเควสแล้วก็ไปต่อที่ไททันกัตโต้หลังจากนั้นก็ตรงไปฆ่าบอสได้เลยครับตรงนี้ถ้าสมมติว่าคุณเลเวล22แล้วเนี่ยได้เวลาใช้สกิลเจมเลเวล7แล้วครับใช้แล้วสลักออกมาเป็น Siphoning Strikeความสามารถของ Siphoning Strike เนี่ยเวลาเราใช้ใส่มอนสเตอร์แล้วเนี่ยมันจะทำการคอนซูมช็อคหรือว่ากินช็อคที่อยู่ในตัวมอนสเตอร์ตัวนั้นและจะทำให้เราได้ power charge ทำให้สกิลโรเทชันของเราตอนนี้เนี่ยคือการใช้ Falling Thunder จนกว่าบอสจะติดช็อคหลังจากบอสติดช็อคแล้วเนี่ยให้ใช้ Siphoning Strike แล้วก็สลับกับ Falling Thunder ไปเรื่อยๆเพราะว่าการที่ศัตรูจะติดช็อคได้เนี่ยคือการที่ศัตรูเนี่ยได้รับดาเมจไฟฟ้ามากพอและแน่นอนว่า Falling Thunder ที่มี power charge 1อันเนี่ยทำดาเมจมากพอที่จะช็อคศัตรูอยู่แล้วหลังจากบอสตายก็เก็บไอเทมเควสครับแล้วก็เอาไปให้คุณย่าแล้วก็อย่าลืมไปเป่าแต่หน้าคาราวานนะครับเพื่อที่จะไปต่อในแมปต่อไปก็คือเดชานั่นเองตัวนี้เนี่ยผมอาจจะลืมอัดไว้นะครับแต่ว่าตัว Siphoning Strike ของเราเนี่ยจะใส่เป็น Elemental Armament 2แล้วก็ Concentrate Area นะครับจะใส่เป็น Magnify Area ก็ได้แต่ว่าผมเนี่ยอยากเน้นให้มันทำดาเมจได้แรงๆนะครับเพราะจริงๆอ่ะ Siphoning Strike อ่ะมันก็ทำดาเมจแรงพอสมควรอยู่เหมือนกันทั้งที่มันสามารถสร้าง Power Charge ได้ก็ตามต่อมาที่เดชาครับล้อขอบแมปมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอศพที่มีโอกาสดรอป Artificer of เนี่ย 100% แล้วก็อย่าลืมหาจดหมายที่เป็นจดหมายเควสที่นี่ด้วยเดินมาเรื่อยๆครับคุณจะเจอกับเดอะทวินที่เป็นนกกระโดด2ตัวตรงนี้แหละครับที่คุณควรมาฆ่าเพราะว่าสิ่งที่นกตัวสุดท้ายดรอปเนี่ยคือเหรียญ Ascendancy นั่นเองนั่นคือสาเหตุที่คุณสามารถสคิปบาบาร่าที่ Traitor Passage ได้นะครับหลังจากที่เราได้เหรียญแล้วเนี่ยเราก็กลับไปที่คาราวานเพื่อไปอัพคลาสก่อนตรงนี้เนี่ยคุณจะอัพหรือไม่อัพคลาสก็ได้แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยมองว่ามาอัพคลาสเพราะว่าเราจะได้ EXP ด้วยบางทีเนี่ยการที่เราเล่นเร็วไปหรือว่าไปแมปต่อไปเร็วเกินไปเนี่ยทำให้เลเวลเราตามได้การที่เราเลือกที่จะมาอัพคลาสก่อนเนี่ยทำให้ในเวลาเดียวกันที่เรากำลังอัพคลาสอยู่แล้วก็ฆ่ามอนสเตอร์ไปด้วยแล้วก็ได้ EXP ไปด้วยเลเวลของเราก็อาจจะตามทันได้เร็วขึ้นเหรียญที่คุณได้มาเนี่ยจะเป็นเลเวล28นะครับแต่พอมาถึงที่ Trial of Sekema แล้วเนี่ยตัวบาบาร่าเนี่ยก็จะให้เหรียญกับเราอีกเหรียญหนึ่งที่เลเวลน้อยกว่า
ส่วนว่าคุณจะเลือกเหรียญไหนอันนี้แล้วแต่คุณเลยครับไซเคมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็พยายามเลือกห้องที่สามารถจบได้ไวๆไม่ว่าจะเป็น Time Trial หรือว่า Ritual ก็ตามอันไหนจบไวผมเลือกหมดครับหลังจากฆ่าบอสเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปรับ Point Ascendancy ด้วยนะครับตอนนี้ผมเลือกอัพเป็นชายุล่าก่อนส่วน Martial Artist เนี่ยจริงๆเราสามารถอัพได้2อย่างนะครับก็คือ1 Runic Meridian หรือ2 Way of Stonefist ข้อดีของทั้ง2อย่างก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับถ้าเราใช้ Runic Meridian เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มการป้องกันให้กับเราได้อย่างมากไม่ว่าจะใส่ Iron Rune เพื่อเพิ่มการหลบหลีกเกราะหรือว่า Energy Shield หรือว่าจะใส่เป็น Elemental Resistance ก็ได้ส่วน Way of the Stonefist แน่นอนว่ามันจะช่วยเพิ่มดาเมจให้กับเราได้เยอะมากและยิ่งถ้าสมมติว่าคุณมีถุงมือ Unique ผมเนี่ยจะแนะนำให้คุณอัพ Way of the Stonefist ก่อนเพราะผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ถุงมือ Unique ของคุณเนี่ยโกงมากขึ้นไปอีกแมป Path of Mourning เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็ข้ามไปได้เลยอย่าลืมหารูปปั้นที่บวก Lightning Resist ให้กับคุณด้วยนะครับอันนี้ห้ามพลาดเสร็จแล้วก็มาฆ่าบอสของแบบนี้ได้เลยครับ Skill Rotation ของเราก็เหมือนเดิมครับเราจะใช้ Falling Thunder จนกว่าบอสเนี่ยจะติดช็อคเสร็จแล้วใช้ Siphoning Strike แล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับถ้าบอสใกล้สตันเนี่ยบางทีเราก็ใช้ Wind Blast แล้วก็แน่นอนครับว่าอย่าลืมใช้ Frost Bomb อยู่ตลอดเวลาเพื่อลด Elemental Resistบอสตัวนี้เนี่ยจะการันตีดอกสกิลเจมเลเวล 8 นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าคุณเลเวลมากพอและผมหวังให้คุณเลเวลมากพอนะคุณจะสลักเป็น Storm Wave ครับซึ่ง Storm Wave เนี่ยเราก็จะเอามาแทนกับ Wind Blast เลยทันทีนะแล้วก็จะเอา Rage ใน Wind Blast เนี่ยมาใส่แทนแล้วก็ Support Skill Gem อีกอันนึงเนี่ยเราเลือกเป็นช็อคเพื่อที่จะทำให้มอนสเตอร์เนี่ยมีโอกาสติดช็อคมากขึ้นสำหรับ Siphoning Strike เช็คลิสต์ก่อนสู้จามาลาเนี่ยอย่างแรกคือคุณต้องมี Storm Wave อย่างที่2ก็คือ Siphoning Strike อย่างที่3เนี่ยคุณควรเช็ค Level Skill Gem ว่ามันมากพอแล้วหรือยังอย่างเช่นตัว Frost Bomb นะครับถ้าสมมติว่าเลเวลของ Frost Bomb ต่ำไปเนี่ยมันจะใช้ได้กับมอนสเตอร์เลเวลต่ำๆเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่าคุณเหลือตัว Skill Gem เลเวล 6 เนี่ยและ Attribute คุณพอเนี่ยคุณควรที่จะอัปเกรด Frost Bomb ของคุณเพื่อที่จะให้มันสามารถใช้กับจามาลาได้ถ้าเช็คลิสต์ทั้งหมดพร้อมแล้วก็ไปสู้จามาลาได้เลยครับ Skill Rotation ของเราจะเป็นแบบนี้ครับก็คือวาง Frost Bomb Storm Wave พอบอสติดช็อคแล้วเนี่ยเราใช้ Siphoning Strike แล้วก็ Falling Thunder แบบนี้วนไปเรื่อยๆครับอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรรู้เลยเนี่ยยิ่ง Falling Thunder เนี่ยมี power charge เยอะเนี่ยสายฟ้าแต่ละเส้นเนี่ยก็จะทำดาเมจแรงขึ้น power charge 1 อันทำให้เกิดสายฟ้า3เส้นพร้อมกับบวกดาเมจให้กับสายฟ้าแต่ละเส้นนั้นน่ะบวกอีก 50% แสดงว่าถ้าสมมุติคุณมี power charge 3 อันคุณมีออกมาทั้งหมด9เส้นพร้อมกับดาเมจคูณไปอีก 150% หลังจากฆ่าจามาลาเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ Act 3ได้เลยครับแอคละ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง5 นาที1 ชั่วโมง10 นาทีเนี่ยยังถือว่าโอเคครับผมมาแอค3ได้ภายในเวลา2 ชั่วโมง2 นาที51 วินาทีแมปนี้มี2อย่างครับที่เราจะตามหาอย่างแรกเนี่ยขอบแมปก่อนที่จะไปแมปต่อไปเลยเนี่ยเราเจอมอนสเตอร์2ตัวนี้ครับที่ในตะกร้าสีทองเนี่ยมันจะดรอปเจาะรูสกิลรูที่3ให้กับเราหรือที่เรียกว่า Lesser Jewelry นั่นเองเราจะใช้ Lesser Jewelry เนี่ยกับ Falling Thunder ครับเพราะว่ามันเป็นดาเมจหลักของเราหลังจากนั้นเราก็มาสู้กับ Rootridge ครับเพราะว่า Rootridge เนี่ยจะดรอปสกิลเจมเลเวล 9 ให้กับเราจากนั้นไปต่อที่ Ziggurat Encampment ได้เลยครับพอผ่าน Encampment ไปแล้วก็เข้าไปที่ Venom Pit เพื่อไปเอา Antidote นะครับแล้วก็เอากลับมาให้คุณย่าในแอคนี้แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องสู้กับลิงถือเสาก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่า Skill Rotation ของเราก็จะคล้ายๆเดิมครับ Frost Bomb Storm Wave Siphoning Strike แล้วก็ Falling Thunder ทำอย่างนี้มันไปเรื่อยๆครับลิงถือเสาเนี่ยจะดรอปหนังสือบวกสกิลเลเวลให้กับเราพร้อมกับสกิลเจมเลเวล 9 อีก1 อันนะครับหลังจากนั้นไปแมปต่อไปได้เลยพอเราเอา Antidote กลับมาให้คุณย่าเนี่ยเราก็จะเลือกเป็น Stun Threshold นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะไปเจอแมปที่มันค่อนข้างแคบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแมปที่แคบๆเนี่ยแล้วเราโดนสตันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราจะใช้สกิลไม่ออกเราเลือก Stun Threshold มาเพื่อป้องกันไม่ให้เราโดนสตันตอนเราใช้สกิลนั่นเองแล้วก็มาฆ่าบอสเพื่อเอาอีก30 Spiritแล้วก็วาร์ปกลับเมืองนะครับแล้วก็มาเก็บชามซึ่งชามที่ผมเลือกเนี่ยก็คือชามกันโดนแช่แข็งนั่นเองเวลาเราโดนโคดาเมจเยอะๆเนี่ยเราจะได้ไม่โดนแช่แข็งครับแล้วก็กลับไปเดินแมปต่อครับเพื่อหาคิเมล่าเวทแลนด์มาต่อที่คิเมล่าเวทแลนด์นะครับเราก็มาสู้กับคิเมล่าเลยจริงๆที่นี่ก็จะมี Temple of Chaos นะครับถ้าสมมติว่าใครอยากตามหามาเอาเวพอยต์ไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันถ้าสมมติไปเอาเวพอยต์แล้วเนี่ยก็กลับมาฆ่าคิเมล่าครับส่วนในแมปนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องหาโซคอเยอะมากๆและมันหาค่อนข้างยากมากนะครับเราก็เลยต้องใช้ฟิลเตอร์ช่วยครับเพราะฟิลเตอร์ลีกสตาร์เตอร์หลายๆคนเนี่ยเวลาของเควสดรอปเนี่ยจะมีเสียงเฉพาะตัวนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าคุณใช้ฟิลเตอร์อยู่แล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีเสียงอยู่แล้วนะสำหรับของเควสพวกนี้แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ฟิลเตอร์ก็ลองหาฟิลเตอร์ลีกสตาร์เตอร์มาใช้ครับ
พอเราเดินไปใกล้ๆระยะเนี่ยมันก็จะมีเสียงของฟิลเตอร์ทำให้เรารู้ว่าโอเคในระยะนี้แหละถึงจะมีโซคอร์ซึ่งที่นี่เราจะใช้โซคอร์ทั้งหมด2อันครับอันแรกเนี่ยคือเพื่อเปิดประตูไปแมปต่อไปส่วนอันที่2เนี่ยคือเปิดประตูมาสู้กับบอสซึ่งบอสของแมปนี้เนี่ยรีวอร์ดของมันก็คือ Fire Resistance บวก 10 นั่นเองหลังจากฆ่าบอสแล้วก็ไปแมปต่อไปได้เลยครับแมปนี้ก็เหมือนกันครับเราต้องหาโซคอร์ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกเดินมาหาเช็คพอยต์ก่อนถ้าระหว่างทางผมเจอโซคอร์ก็ดีแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราเดินหาไม่เจอเนี่ยเราสามารถกด Restart at Checkpoint เพื่อหาโซคอร์ที่อยู่ใกล้ๆได้พอเราใส่โซคอร์ครบแล้วเนี่ยให้กด Respawn at Checkpoint อีก1 ทีมันจะทำให้ไฟฟ้าของแบบนี้เนี่ยเดินมาที่ลานบอสพอเราว้ามาที่ลานบอสเนี่ยเราจะสามารถสู้บอสได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอส่วนบอสแบบนี้ต้องบอกเลยว่านิ่มมากเพราะเป็นบอสที่มี Resistance ไฟฟ้าในติดลบนะครับหลังจากฆ่าบอสเก็บโซคอร์ก็โซคอร์มาลดระดับน้ำแล้วก็ไปต่อที่มัดลันวอเตอร์เวย์ครับแมปนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแมปที่ใช้เวลานานมากถ้าสมมติว่าคุณเลเวลตามเนี่ยเอาจริงแมปนี้มันก็โอเคนะถ้าสมมติว่าคุณจะเก็บเลเวลแมปนี้เพราะยังไงคุณก็ต้องผ่านมอนสเตอร์ไปเปิดประตูอยู่แล้วระหว่างนี้ถ้าสมมติว่าคุณดูมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าสมมติว่าคอนเทนต์ของผมเนี่ยมีประโยชน์กับคุณเนี่ยผมอยากให้คุณกด Subscribe แล้วก็กดไลค์มันจะเป็นกำลังใจมากๆเลยสำหรับผมนะครับแล้วก็วันที่30เนี่ยวันที่ลีกเปิดเนี่ยผมจะมาตั้งแต่ตอนตี 3เลยนะถ้าสมมุติว่าใครนอนไม่หลับหรือว่าเล่นลีกสตาร์ทไปด้วยกันเนี่ยก็สามารถเปิดดูผมไปด้วยได้นะดูดิขนาดผมพูดอะไรไม่รู้ไปเรื่อยเนี่ยมันยังไม่เสร็จเลยนะครับนานจริงๆหลังจากเราโยกคันโยกลดระดับน้ำแล้วเนี่ยเราก็กลับไปที่เมืองครับแล้วก็ไปคุยกับเอาว่าเพื่อไปต่อที่ดาวน์ซิตี้ครับกิมมิคของแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าสมมติว่าที่พื้นเนี่ยคุณเห็นทางที่มันเป็นทางเดินแบบชัดเจนเนี่ยให้คุณเดินตามทางเดินไปครับยังไงคุณก็ไม่เจอทางตันก็เจอทางไปต่อแน่นอนแต่ถ้าสมมติว่าคุณเจอทางไปต่อแล้วให้เช็คพอยต์วาร์ปกลับมาที่เวสโซนอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราต้องหาค้อนที่เป็นแท่นอัปเกรดนะครับซึ่งเราต้องไปหา Molten Wall แล้วก็เดินตามทางมาเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเจอ Molten Wall แล้วก็ไปฆ่าบอสครับถ้าคุณเลเวลมากพอที่จะสามารถใช้ Spirit Skill Gem ได้อีกอันนึงเนี่ยให้สลักออกมาเป็น Lingering Illusion นะครับ Lingering Illusion เนี่ยเวลาคุณกด Dodge หรือเวลาคุณกดกลิ้งเนี่ยมันจะมีตัวปลอมของคุณโผล่ออกมาครับแล้วถ้าสมมติว่าตัวปลอมของคุณโดนดาเมจตัวปลอมเนี่ยมันก็จะกลายเป็น Power Charge ทำให้คุณเนี่ยมี Power Charge เล่นได้เยอะขึ้นมากๆเลยครับหลังจากฆ่าบอสแล้วก็เอาค้อนไปให้ Oswald ใน Encampment ครับเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ Apex of Fieldsผมอยากให้คุณสังเกต layout map ของ Apex of Fields แล้วก็ Drown City ที่เป็นแมปที่แล้วนะครับถ้าสมมติว่าคุณจำ layout ได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากในแมปต่อๆไปใน Apex of Fields เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจากฆ่าบอสเพื่อเอาของเควสเพื่อไปต่อฆ่าบอสเสร็จแล้วก็เก็บของเควสครับแล้วก็เอาตัวตุ๊กตาเนี่ยไปเปิดประตูข้างล่างแล้วก็เข้าสู่ Temple of Kopekแมปนี้เนี่ยมัน RNG นิดหน่อยนะครับก็คือในชั้นแรกเนี่ยถ้าสมมติเราเดินตรงไปเนี่ยมันมีโอกาส 50% นะครับที่ประตูเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามคือเราสามารถเดินตรงไปได้เลยถ้าเดินตรงไปแล้วไม่เจอประตูเนี่ยก็กด Respawn at Checkpoint นะครับพอคุณหาทางลงมาชั้นต่อไปได้ชั้นนี้เนี่ยประตูมันจะอยู่ตรงมุมใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณเดินเลาะขอบมาเรื่อยๆแล้วคุณไม่เห็นรอยแตกที่พื้นแสดงว่าคุณมาผิดทางครับทางที่ถูกต้องเนี่ยคือทางที่มีรอยแตกที่พื้นจนคุณไม่สามารถเดินต่อได้ต้องกระโดดข้ามอย่างเดียวอย่างเช่นตรงนี้ผมจะเดินมาให้คุณดูนะครับจะสังเกตว่ามันเป็นรอยแตกที่คุณไม่สามารถเดินมาได้แน่ๆคุณต้องเดินอ้อมหรือไม่ก็ใช้สกิลโดดข้ามซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้พาวส์โดดข้ามได้หลังจากนั้นก็ลงไปชั้นต่อไปครับเพื่อไปสู้บอสตรงนี้เหมือนเดิมครับ Frost Bomb Storm Wave Siphoning Strike แล้วก็ Falling Thunderพอบอสตายเนี่ยก็เก็บไอเทมครับแล้วก็เปิดของเข้าค้างไว้ได้เลยแล้วก็เรียกเอาว่ามาตรวจสอบผมอยากให้คุณสังเกตไดอะล็อกตรงนี้ดีๆถ้าสมมุติว่าเอาว่าพูดคำว่า blood and offering จบเมื่อไหร่คุณสามารถเข้าประตูวาร์ปเพื่อสคิปคัสซีนได้เลยจริงๆแล้วมันมีทริคที่เร็วกว่านี้แหละแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันหลังจากคำว่าอะไรแต่ถ้าจะเอาชัวร์ๆเนี่ยก็คือคำว่า blood and offering ฉะนั้นคุณก็มาต่อกับอุดซาวได้เลยครับเหมือนเดิมครับถ้าสมมติว่าคุณสังเกตเลเยอร์ดีๆคุณจะสังเกตว่ามันมีถนนที่เป็นทางให้คุณเดินตามทางมาเลยครับแน่นอนว่าไม่เจอทางตันก็เจอทางไปต่ออีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องสังเกตดีๆในแมปนี้ครับก็คือเราเนี่ยต้องการของเควสซึ่งเป็นหัวใจซึ่งหัวใจนี้เนี่ยมันจะดรอปจากโกเลออดเท่านั้นซึ่งโกเลออดเนี่ยก็เป็นม
มอนสเตอร์ที่ตัวใหญ่ๆผิวดำๆหน่อยที่จะเดินช้าๆจะไม่ถือดาบนะครับจะใช้มือเปล่ามอนสเตอร์พวกนั้นแหละที่จะดรอปตัว Sacrificial Heart เดินตรงมาเรื่อยๆไม่เจอทางตันก็เจอบอสครับแต่เรามาเจอบอสไวเปอร์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นบอสที่ยากที่สุดเลยเพราะว่ามันมีเฟสที่เราไม่สามารถทำดาเมจกับมันได้ครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราไวพอหรือดาเมจแรงพอเราจะสามารถฆ่ามันได้ก่อนที่มันจะเข้าเฟสนั้นครับทำให้เราสามารถสกิปเวลาไปได้หลายวิเลยไวเปอร์เนี่ยการันตีดรอปสกิลเจมเลเวล 11 นะครับดีมากเลยถ้าสมมติว่าคุณจะเอามาอัพตัว Falling Thunder หรือสกิลอื่นอย่าลืมนะครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยต้องอัพสกิลของเราตลอดนะครับถ้าเราได้เจมมาและเจมเราเหลือเราเอามาอัพสกิลตลอดเพราะว่าดาเมจของเราขึ้นอยู่กับเลเวลของสกิลเจมต่อจากนั้นก็เหมือนเดิมครับเดินตามทางมาจนกว่าจะเจอทางไปต่อแล้วก็ขึ้นไปที่ Agorathเลเยอร์แบบนี้ถ้าสมมติว่าคุณเลยเวทีปลาใสมาแล้วเนี่ยคุณหาตรงไหนก็ได้ครับที่มีศพเยอะๆตรงนั้นแหละคือทางไปต่อถ้าไม่ใช่ทางไปต่อก็คือบริเวณที่ทำเควสที่เราต้องเอาหัวใจมาวางแล้วก็มีสับจริงๆแล้วในบริเวณนี้ก็สามารถหา Sacrificial Art ได้นะครับเพราะว่าโกเลออดก็เกิดแถวนี้เหมือนกันก็ลองสังเกตดูครับแต่ว่าสำหรับผมอะมันง่ายกว่าที่จะฆ่าในแบบเมื่อกี้นี้หลังจากได้ Passive Point แล้วก็ไปต่อที่ Black Chamber ครับ Black Chamber นี่เอาจริงไม่มีอะไรมากเลยครับคือมอนสเตอร์มันจะค่อนข้างอัดแน่นๆหน่อยดาเมจไฟฟ้าแรงๆหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าคุณเน้นวิ่งผ่านหน่อยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับผมคิดว่าเช็คลิสต์ก่อนสู้ดรอยานี่ครับอย่างแรกคือเลเวลของสกิลเจมถ้าสกิลเจมของคุณเหลือให้อัพสกิลเจมของคุณครับ Priority เนี่ยก็คือ Falling Thunder Frost Bomb Siphoning Strike แล้วก็ Storm Waveคือ Frost Bomb บางทีคุณอาจจะใส่ไม่ได้นะเพราะว่ามันใช้อินเยอะเกินก็ไม่เป็นไรครับคุณก็ใส่เท่าที่ใส่ได้อย่างที่2ครับคือ Lingering Illusion คือ Lingering Illusion เนี่ยมันจะช่วยคุณได้มากเลยเพราะว่ามันจะช่วยสร้าง power charge ให้กับคุณทิ้งไว้ให้คุณใช้ Falling Thunder ได้รัวๆอย่างสุดท้ายก็คือเกียร์แล้วก็ Resistance ถ้าคุณไม่ได้อัปเกรดเกียร์เลยรองเท้าเสื้อถุงมือจริงๆแล้วคุณควรจะอัปเกรดอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าสมมติว่าคุณมีรูซ็อกเก็ตหรือคุณมีรูอะไรเงี้ยคุณก็เอามาใส่ได้เพื่อเพิ่มพลังป้องกันของคุณรวมถึงขวดยาด้วยหลังจากฆ่าดอยานี่แล้วก็ไปต่อที่ Act 4ได้เลยครับ King's March ผมมาถึง King's March ด้วยเวลา3 ชั่วโมง 8 นาที 55 วินาทีเกาะแรกที่ผมเลือกที่จะไปส่วนใหญ่หลายๆครั้งเนี่ยคือ Ketch Bay ครับคือ Act 4เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะผมไม่รู้ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ฆ่าบอสหลังจากฆ่าบอสตัวแรกก็ไปคุยกับแดนนิงเสร็จแล้วก็กลับมาปล่อยคุณย่าตัวปลอมออกไปเพราะสาเหตุที่ผมมาเคชเบย์ก่อนเนี่ยก็คือเราจะได้ตัวพวกอิโมชันที่เอามาสลักใส่ตัวสร้อยของเรานะครับแล้วก็ฆ่าบอสตัวที่2หลังจากนั้นเราก็จะสลักเป็น back in action ผมไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไรบ้างแต่ก็ใช้ตามนี้เลยต่อไปเราก็ไปต่อที่ Eye of Skin ถ้าเลเวลคุณยังตามเลเวลแมปอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าแมปนี้สวรรค์เพราะว่ามันเป็นแมปที่กว้างมากและมอนสเตอร์เยอะมากมันจะลุมคุณเยอะมากซึ่งมันดีมากๆต่อสกิล Falling Thunder ของคุณก็คือคุณใช้ Falling Thunder กระโดด Devour กระโดดง่ำแล้วก็ Falling Thunder แล้วก็ง่ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆโอ้โหผมบอกให้ว่าแมปนี้สนุกมากถ้าเลเวลของคุณโอเคแล้วก็ไปต่อที่แมปต่อไปได้เลยในแมปนี้เนี่ยก็จะมีลานบอสแต่ก่อนที่เราจะไปถึงลานบอสเนี่ยมันจะมีเหมือนแรร์มอนสเตอร์2ตัวให้เราสู้ครับถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยแรร์มอนสเตอร์2ตัวนี้เนี่ยตัวหนึ่งมันเป็นธาตุไฟตัวหนึ่งมันเป็นธาตุไฟฟ้ากิมมิคของที่นี่ก็คือแรร์มอนสเตอร์ธาตุไหนที่คุณฆ่าเป็นธาตุสุดท้ายมันจะดรอปแหวนธาตุนั้นให้กับคุณอย่างเช่นตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมี Lightning Resistance ผมเลยเลือกที่จะฆ่ามอนสเตอร์ที่เป็นไฟก่อนแล้วค่อยฆ่ามอนสเตอร์ที่เป็นไฟฟ้าที่หลังเพื่อให้มันดรอปโทปาสปริงให้ผมซึ่งแน่นอนว่าโทปาสเนี่ยมันก็การไฟฟ้าแถมมันบวกคุณภาพไฟฟ้ามาให้เราแล้ว 10% นะครับหลังจากที่ผม identify แล้วเนี่ยมันก็ดีพอใช้ได้ผมก็เลยเลือกที่จะใส่แล้วก็ไปฆ่าบอสครับหลังจากที่เราฆ่าบอสเนี่ยเอาจริงผมไม่มั่นใจว่าเราสามารถวาร์ปกลับได้เลยไหมแต่ถ้าสมมุติเป็นผมเนี่ยผมรอ Hooded One บินลงมาก่อนนะครับให้มันขึ้นว่าเควสเสร็จก่อนผมถึงจะไปแมปต่อไปต่อมาที่ Shrink Island ครับที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกันก็แค่ไปฆ่าบอสแต่ว่าบางทีมันก็จะสุ่มนะครับว่าจะมี NPC ให้เราช่วยที่นี่ไหมแต่ว่าแมปนี้เนี่ยมี NPC ให้เราช่วยและ NPC ตัวนี้เนี่ยก็จะเปิดทางไปต่อที่เป็นแมปที่ให้ permanent buff กับเราครับแมป Eye of Hinekora นั่นเองในชั้นแรกเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า Arena ไว้ทดสอบเรานะครับทั้งหมด3 อันพอเราทดสอบ2 อันแรกเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงน้ำตกเนี่ยมันจะมีกล่องซ่อนไว้นะครับก็มาเปิดดูก็ได้ว่ามีอะไรบ้างผมก็ไม่มั่นใจว่ามันการันตีดรอปอะไรแต่มันก็ดรอปของดีอยู่นะ
พอสู้อารีนาอันที่3เสร็จเนี่ยก่อนที่จะไปแมปต่อไปเนี่ยจะมีโซนหนึ่งที่มันมีบ่อน้ำให้เราเดินไปกดนะครับเพื่อได้แม็กซิมัมมานาแล้วก็ไปแมปต่อไปครับชั้นล่างเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะมันก็จะมีอารีนาอยู่แถวๆขอบแมปอยู่2อันแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณเดินลงบันไดมาก่อนจะเจอห้องบอสอ่ะมันก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับรวมเป็น3อันซึ่งสิ่งที่มันจะให้เราเนี่ยก็คือมันจะให้เราเลือกระหว่างบวก attribute หรือบวก resistance ส่วนตัวผมเนี่ยเลือกบวก resistance นะครับหลังจากนั้นก็ไปสู้ยาม่าเดอะไวท์ครับเป็นบอสของแบบนี้หลังจากยาม่าเดอะไวท์ตายก็จะดรอปเหรียญให้กับเราแล้วก็ไปแมปต่อไปก็คือ Hall of the Dead มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นสกิลพอยต์นะครับ2สกิลพอยต์เสร็จแล้วเราก็ไปแมปต่อไปได้เลยครับแมปต่อมาก็คือวาคาพานูครับจริงๆแล้วแมปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะส่วนตัวผมคือแอคซีฟมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับคือบิวเราค่อนข้างนิ่งแล้วเราไม่ต้องการอะไรเพิ่มสักเท่าไหร่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะทำให้บิวของเราเร็วได้ขึ้นมากกว่านี้แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่าแมปนี้คุณเจอบอสปลาฉลามคือส่วนตัวผมมาสคิปเพราะผมไม่ได้ต้องการสกิลเจมอะไรแล้วแต่ว่าถ้าสมมติคุณอยากสู้ก็ได้แต่ว่าจริงๆมันก็สคิปได้นะครับก็เดินเลาะขอบมาเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอทางไปต่อที่ Sinking Cavern เนี่ยก็มีบอสอยู่แค่ตัวเดียวครับแล้วก็จริงๆมีไข่มุกให้เราเก็บที่เอาไปทำเป็นสร้อยแต่ว่าจริงๆก็ไม่จำเป็นสำหรับเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ฆ่าบอสเสร็จแล้วก็ไปต่อครับแมปต่อมาเป็น Abandoned Prison ตรงนี้มีแค่อย่างเดียวครับที่เราต้องสังเกตก็คือ Necromancer เนี่ยจะดรอปกุญแจโบสถ์หรือว่า Chapel Key เนี่ยคืออันนี้มันจำเป็นนะครับก็คือเราเก็บมาแล้วก็หาประตูของโบสถ์เสร็จแล้วก็ไปกดที่รูปปั้นเพื่อเลือกว่าเราอยากจะให้บัฟขวดไหนระหว่างขวดเลือดกับขวดมานาส่วนตัวผมเลือกขวดเลือดนะเดินต่อมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเจอโซนที่มันเขียนว่า Forgotten Cell เนี่ยแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วครับจริงๆคุณไม่ต้องเลื่อนคันโยกก็ได้นะคุณก็เดินตามทางมาเรื่อยๆครับจนกว่าคุณจะเจอทางไปต่อแมปต่อมา Solitary Confinement นะครับก็คือเป็นแมปห้องขังเดี่ยวนั่นแหละของบอสของเรานะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะเลือกเลาะไปทางฝั่งข้างนอกนะครับที่คลื่นซัดมานั่นแหละข้อดีของการมาฝั่งข้างนอกเนี่ยคือการเดินมาแล้วไม่เจอทางตันครับคือมันจะมีทางไปต่อเรื่อยๆแต่ข้อเสียเนี่ยคือมันไม่มีเช็คพอยต์พอมันไม่มีเช็คพอยต์แล้วเนี่ยคือถ้าสมมติคุณตายคุณก็ต้องไปเริ่มใหม่แต่ถ้าสมมติคุณอยากสปีดรันครับก็แน่นอนก็เลาะขอบข้างนอกมาแล้วถ้าสมมติว่าคุณเจอตรงนี้ที่มันเป็นกรงที่คุณไม่สามารถเดินผ่านได้คุณสามารถใช้พาวส์ในการกระโดดข้ามไปได้นะครับตรงนี้ก็มาสู้บอสครับ The Prisoner พอฆ่าบอสเสร็จแล้วก็กลับมาที่ King's March ครับที่ King's March เนี่ยผมลืมไปเลยนะครับว่าให้เรามาคุยกับ Two Gen ไอ้หนังสือนี้จริงๆเราได้มาตั้งแต่เกาะแรกแล้วครับแต่ว่าผมลืมเก็บพอคุยกับ Two Gen เสร็จเนี่ยก็มาต่อที่ Arastas นะครับคือเมืองนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับยกเว้นแต่ละครังมันจะมีระฆังริมทะเลครับอันหนึ่งที่จะดรอป Exhaust of 3 อันแล้วก็ระฆังในเมืองครับที่จะดรอป Regal 3 อันเก็บมาก็ดีครับเผื่อเอาไว้คราฟของเสร็จแล้วก็ไปฆ่าบอสของแบบนี้ครับแมปต่อมาครับ Excavation แล้วก็ข้ามทุกอย่างครับมาฆ่าบอสอย่างเดียวพอทาวาไคขโมยอาวุธเสร็จก็ไปเกาะของเขาครับนาคานูแมคานิกลีกในแมปนี้เนี่ยมันจะดรอปเป็น Greater Jeweler of นะแต่ผมเลือกที่จะเดินผ่านนะครับเพราะว่าดูจากเสาที่มันขึ้นมาเนี่ยเหมือนมันจะให้ผมสู้กับบอสผมเลยขี้เกียจละโอเคงั้นเราเดินไปเกาะแล้วกันส่วน Support Skill Gem ของทุกแอคเนี่ยจริงๆสามารถดูได้ใน description นะผมไม่แน่ใจว่าผมทำ Max Roll หรือว่า Mobility ไว้แต่ว่าลิงก์เนี่ยจะอยู่ด้านล่างแน่นอนครับคุณสามารถไปดู Support Skill Gem รวมถึง Passive Tree ด้วยอยู่ด้านล่างนะครับเช็คพอยต์ก่อนสู้ทาวาไคก็เหมือนเดิมครับเลเวลของสกิลเจมอัพของอัพขวดแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณมี Greater Jeweler of เนี่ย priority ของเราจะอยู่ที่ Falling Thunder Symphonic Strike แล้วก็ Storm Wave ก็หลังจากเราชนะทาวาไคได้แล้วก็ไปต่อที่ Interlude ได้เลยครับผมมาถึง Interlude แรกเนี่ยด้วยเวลา4ชั่วโมง27นาที15วินาทีผมเลือกที่จะมาอินเทอร์ลูดของ Act 2 ก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นอินเทอร์ลูดที่น่าจะยากที่สุดแล้วมันจะดีสักกว่าถ้าสมมติว่าผมรีบมาเคลียร์ให้มันจบไปตอนที่เลเวลผมยังโอเคอยู่นะครับสำหรับแบบนี้เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยจะวิ่งออกมาทางขวาบนก่อนเลยนะครับแล้วก็วิ่งตรงขึ้นมาถ้าสมมติว่าคุณวิ่งตรงขึ้นมาแล้วยังไม่เจอถ้ำของไททันเนี่ยก็ให้ชี้ซ้ายบนมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณจะเจอถ้ำของไททันในถ้ำนั้นเนี่ยมันก็จะมีบวก maximum HP เป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับคุณนะครับพอเสร็จจากถ้ำของไททันเสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็ชิดขวาครับจะมีบอส2พี่น้องอยู่ด้านขวาบนครับก็คือเราก็มาฆ่าก่อนเลย2ตัว
เสร็จแล้วก็ TP กลับบ้านครับหลังจาก TP กลับบ้านก็ไปคุยกับรีซูครับรีซูเนี่ยก็จะให้ตัว Passive Skill ให้กับเรา2 แต้มนั่นเองแล้วก็ออกมาทางประตูซ้ายล่างครับถ้าคุณโชคดีทางประตูซ้ายล่างเนี่ยคุณจะเจอเข็มทิศถ้าคุณกดเข็มทิศแล้วเนี่ยมันจะชี้ว่าโอเคทางไปต่ออยู่ทางไหนคุณก็เดินตามเข็มทิศมาเลยครับคุณก็เจอแมปต่อไปแล้วก็แมปต่อไปแล้วก็สู้บอสเสร็จแล้วคุยกับ NPC วับกับเมืองออกจากเมืองด้านซ้ายบนหาเส้นทางที่มันเคยเป็นแม่น้ำที่มันแห้งนะครับแล้วก็ไปต่อที่แมปต่อไปฆ่าบอสส่วนแมปคีม่าเนี่ยมันมีแท่นให้เราสักการะนะครับก็มันจะอยู่ตามขอบแมปแหละเส้นทางมันจะเป็นช่องทางเดินเล็กๆให้คุณลองเดินหาดูนะครับพอเลือกบัฟเสร็จแล้วก็ไปต่อครับไปที่คีม่าเรเซอร์วอร์ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเดินไปต่อมอนมันอาจจะแน่นๆหน่อยเสร็จแล้วก็ฆ่าแอสมาดีครับแอสมาดีที่เป็นบอสที่ยากมากๆในอินเทอร์ลูดนี่แหละคือสาเหตุที่ผมมา X2 ก่อนเพื่อมาฆ่าแอสมาดีก่อนพอเสร็จอินเทอร์ลูดแรกก็มาอินเทอร์ลูด2ครับแล้วก็ไปต่อเลยครับแมปนี้ก็เอาจริงล็อกขอบมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าสมมุติคุณโชคดีคุณน่าจะเจอตัวมอน u เมนต์นะครับหรือว่าเป็นรูปปั้นที่มันจะดรอปสกิลเจมให้กับคุณเสร็จแล้วก็ไปแมปต่อไปครับแมปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเดินมาสู้บอสตัวนี้จริงๆก็สู้ยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับผมแต่เพราะว่าเรามี Lingering Illusion ครับการที่เรากด Dodge รัวๆเนี่ยแล้วทำให้บอสตัวนี้โจมตีตัวปลอมของเราเนี่ยมันทำให้เรามี Power Charge เยอะมากพอบอสตายเนี่ยก็จะดรอป Spirit Skill Gem 40 พอยต์สุดท้ายนะครับแล้วก็ไปแมปต่อไปชิดด้านขวามานะครับก็จะเจอ Howling Cave ก็คือถ้ำน้ำแข็งนี่ก็เหมือนเดิมครับเดินมาหาบอสฆ่าบอสที่เป็นเยติครับแล้วก็อย่าลืมเก็บงามันไปด้วยนะเก็บงาออกจากถ้ำแล้วก็ชิดซ้ายไปครับพอเราชิดซ้ายมาเนี่ยเราจะเจอบอสที่เป็นนกน้ำแข็งพอเราฆ่าได้เนี่ยก็ไม่ต้องเก็บอะไรครับไปต่อพอมาถึงแบบนี้ผมก็เลือกที่จะกลับบ้านสักหน่อยนะครับเอางาของเยติเนี่ยไปส่งฮิลดาแล้วจะได้แพสซีฟสกิลมาอีก2 หน่วยแล้วก็เดินไปต่อครับจริงๆแล้วแบบนี้มียูนิคให้กดนะมันจะมี NPC ตัวหนึ่งที่จะให้เราคุยนะครับแล้วก็ให้เลือกยูนิคเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะไม่ส่งผลต่อความเร็วของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นแมปสุดท้ายแล้วสำหรับแอคนี้นะครับก็ถ้าสมมุติว่าตรงนี้คุณตายบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าเกียร์ของคุณยังไม่พอถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไปพยายามอัพเกียร์อัพของเปลี่ยนชุดเปลี่ยนนู่นนี่นั่นก่อนนะครับบางทีเนี่ยซื้อชุดที่เป็น Hybrid Armor Evasion เนี่ยก็โอเคนะครับก็ซื้อมาใส่เพื่อเพิ่มพลังป้องกันไปก่อนเอ็นเกมเนี่ยค่อยว่ากันหลังจากฆ่าบอส2 ตัวนี้ได้ก็ไปอินเทอร์ลูดต่อไปได้เลยครับก็มาถึงอินเทอร์ลูดสุดท้ายแล้วนะครับไปต่อที่ Scorch Farmland นะครับเดินมาเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเจอเช็คพอยต์ตรงนั้นเนี่ยมันจะดรอปสกิลเจมให้กับคุณนะครับเลเวล14ซึ่งถ้าสมมติว่าเลเวลของคุณพอเนี่ยคุณก็ใช้ Falling Thunder นะครับดาเมจจะได้แรงขึ้นเสร็จแล้วก็มาฆ่าบอส2 ตัวของแบบนี้ครับเหมือนเดิมครับมันจะค่อนข้างสบายมากถ้าสมมติเรากด Dodge บ่อยๆแล้วบอสของเราเนี่ยโจมตีตัวปลอมของเราทำให้เรามี Power Charge ใช้เยอะมากแล้วก็แค่กิ้งไปใช้ Falling Thunder Falling Strike Falling Thunder อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับพอบอสตายก็ไปแมปต่อไปที่เป็นแมปป่านี้เนี่ยเราต้องไปกดหินทั้งหมดไม่แน่ใจกี่อันนะประมาณ7 อันได้มั้งนะครับก็คือเลาะตามขอบแมปไปเรื่อยๆพอเลาะตามขอบแมปครบแล้วเนี่ยก็มาตรงกลางนะครับก็จะได้มาเจอบอสหลังจากบอสตายเนี่ยก็รออูน่ามานะครับเพื่อที่จะให้อูน่าเนี่ยร่ายเวทให้กับเราพอเราได้อูน่าช่วยไว้เนี่ยเราก็จะสามารถไปแมปต่อไปได้ครับ Blackwood ตรงนี้ผมเดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะพอถึงขอบแมปก็เลาะตามขอบแมปไปพอเราเริ่มเห็นแสงจากตะเกียงเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับก็เดินไปต่อได้เลยแล้วก็ไปแมปต่อไปครับ Halten เนี่ยจริงๆมีอยู่2 อย่างนะครับก็คือบอสตัวสุดท้ายกับบอสที่ให้แพสซีฟกับเราเพราะฉะนั้นเราจะไปบอสที่ให้แพสซีฟก่อนครับผมมาชิดขวามาเรื่อยๆนะครับพอมาถึงแมปนี้ก็เหมือนเดิมครับเดินไปฆ่าบอสก่อนเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นก็อย่าลืมครับกดกลิ้งบ่อยๆให้บอสเนี่ยทำดาเมจกับตัวปลอมของเราจะได้ power charge เราจะได้ใช้ falling thunder รัวๆหลังจากนั้นพอเราได้สมุดก็บวกอีก2 เลเวลครับ passive skill จากนั้นก็ไปแมปสุดท้ายครับ Halton Estate ก็เป็นคฤหาสน์ของบอส2 ตัวสุดท้ายนะครับที่เราต้องมาสู้แล้วก็แค่ต้องเดินวนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นชั้นบนแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาลงมาชั้นล่าง
เหมือนเดิมครับกดกิ้งบ่อยๆใช้ Falling Thunder บ่อยๆ Power Charge ตอนนี้ผมเยอะมากนะครับมีทั้งหมด6 stack ด้วยกันเพราะว่าไปบวกใน Passive มาพอเราฆ่าบอสได้เนี่ยก็เปิดพอร์ทัลกลับเมืองครับอย่าลืมไปคุยกับเลนลี่ด้วยนะเพื่อที่จะคอนเฟิร์มว่าเควสเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปคุยกับฮูเดนวันเนี่ยจะบอกว่าให้เราไปเจอกันที่ X4 พอเราไปเจอกันที่ X4 เนี่ยก็คุยกับฮูเดนวันอีกทีนึงฮูเดนวันเนี่ยก็จะให้ Passive Point 2 Point สุดท้ายนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เข้า End Game แล้วผมมาถึง End Game ภายในเวลา5 ชั่วโมง 21 นาที 8 วินาทีครับด้วยเลเวล 57 ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดซับด้วย